อย่างที่แก๊ปรู้ก็คือเราทำบริษัทชูใจนะเป็น Social Enterprise เนี่ยเราได้ทำเนี่ยเราก็ได้ทำพวกแบบ Greenpeace นะ Greenpeace ตอนนั้นที่เราทำกับเขาก็คือเขาอยากจะขอรัฐบาลเนอะให้แบบว่าไม่สร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มเขาจะไปสร้างที่กระบี่อะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะลุกลานธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะสิ่งหนึ่งที่Greenpeaceเขาพูดอ่ะมันน่าสนใจก็คือเขาบอกว่าเฮ้ยคุณรู้ป่ะประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่เหมาะที่จะใช้พลังงานทดแทนที่สุดประเทศหนึ่งในโลกแล้วกันเพราะเราอยู่บนเส้นศูนย์สูตรพอดีบนเส้นศูนย์สูตรปุ๊บอ่ะคุณใช้พวกไบโอแก๊สอะไรเงี้ยก็ดีเกิดขึ้นเร็วกว่าคนอื่นเพราะมันร้อนชื้นไงแสงอาทิตย์ก็ดีกว่าคนอื่นนะเพราะจุดตกกระทบมันดีกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยใช่ไหมหรืออาจจะไปไอ้น้ำอะไรมันก็ดีกว่าคนอื่นทำไมคุณไม่ใช้ทำไมคุณเลือกใช้แบบวิธีคิดแบบประเทศเมืองหนาวอ่ะใช้ถ่านหินใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอะไรวะจริงเหรอวะอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ไปทำแอคเคาท์เกี่ยวกับการเกษตรคนกล้าคืนถิ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็พาไปเจอปราชญ์ชาวบ้านคนหนึ่งที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยพลังงานทดแทนต่างๆพลังงานหมุนเวียนต่างๆอะไรเงี้ยเขาชื่อพี่เอกยุทธการครับไปถึงปุ๊บเนี่ยประโยคแรกที่แกพูดผมยังจำได้ถึงทุกวันนี้เลยแกพูดว่าทุกๆเช้าอ่ะพระอาทิตย์ที่เป็นซอสของพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลมันจะส่งพลังงานมาที่โลกมหาศาลและทุกชีวิตบนโลกอ่ะนะรวมถึงต้นไม้รวมถึงนกรวมถึงอะไรก็จะเก็บพลังงานเหล่านั้นไว้ในรูปแบบต่างๆใช่ไหมต้นไม้ก็นะรูปแบบเป็นใบเป็นกิ่งนกมันก็จะกางปีกรับแสงอาทิตย์อะไรเงี้ยสัตว์ทุกตัวหมาก็จะไปนอนนะเก็บความร้อนไว้ในนั้นอะไรเงี้ยโอ้โหเชี่ยมันเป็นวิธีคิดด้านพลังงานที่ไม่เคยคิดมาก่อนอ่ะคือเราคิดว่าพลังงานก็ต้องเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์สิเป็นอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่ามันมีซอสที่ใหญ่มากส่งมาและมันก็แวร์เลียนไปตามใช่ไหมอยู่ในรูปแบบต่างๆแล้วแต่ว่าเราจะคิดจะเอามันมาใช้ประโยชน์ยังไงข้างๆสวนเขามันมีร้านมอเตอร์ไซค์เนาะอู่ซ่อมรถซ่อมมอเตอร์ไซค์อ่ะมันก็ชอบถ่ายเอาน้ำมันเสียน้ำมันเครื่องมาเข้าน้ำมันอย่างเงี้ยมาเว้ยแล้วก็ต่อท่อเว้ยท่อเหล็กขึ้นไปบนหลังคาบ้านแล้วก็ทันทีที่พระอาทิตย์ส่องมันเกิดความร้อนเว้ยมันจะทำให้น้ำมันอ่ะวิ่งไปหาความร้อนน้ำมันจากที่เย็นอ่ะมันจะวิ่งไปหาความร้อนแล้วไปเก็บความร้อนไว้ในน้ำมันแล้วค่อยเอามาใช้ในการแบบหล่อเลี้ยงให้เกิดน้ำอุ่นอย่างเงี้ยเราแบบเฮ้ยไม่เคยคิดโลจิกอะไรอย่างนี้เลยว่ะเอาน้ำมันที่ไม่มีใครเอาแล้วอ่ะแทนที่จะต้องทิ้งไปตามท่อระบายน้ำแต่มันมีคุณสมบัติในการกักเก็บความร้อนได้ดีกว่าน้ำแล้วก็ได้เหมือนเป็นตัวกลางที่อะไรอย่างเงี้ยเราแบบโอ้โหเจ๋งมากเลยมันยังมีวิธีในการสร้างพลังงานได้หลากหลายมากๆอ่ะหรือว่าเราจะคิดจะใช้มันยังไงอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นอินสไปริ่งลองทำบ้านแบบนี้ไหมลองอ่ะใช้คำว่าลองนะคือไม่มีความรู้เลยลองไหมก็เลยเป็นโจทย์ให้กับทางสถาปนิกว่ามีเรื่องนี้ติดอยู่ในใจนะว่าอยากทำเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คืออาจารย์จุลพรจากป่าเหนือสตูดิโอถ้าเกิดว่าใครที่เคยดูคลิปบ้านพี่ก้องทรงกฎนะครับก็คือคนเดียวกันใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่ามันก็จะมีบางอย่างที่มันมีความใกล้เคียงหรือเป็นแนวคิดเดียวกันที่อาจารย์เขาก็ใส่เข้ามาให้ในบ้านใช่คล้ายๆกันครับโจทย์ที่ให้อาจารย์ไป low impact ยังไงบ้างอะไรเงี้ย low impact ยังไงบ้างก็โอเคบ้านนี้มันใช้โซลาร์เซลล์เนาะแล้วก็ทั้งบ้านก็มีแอร์แค่1จุดก็คือที่ห้องนอนแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยที่ห้องนั่งเล่นห้องอะไรไม่มีเลยนะไม่มีแอร์ครับก็ต้องหนีไปอยู่ห้างกันล้อเล่นครับแล้วก็เรื่องน้ำใช่ไหมก็คือทำไงให้บ้านกักเก็บน้ำได้เยอะที่สุดเพื่อเอาน้ำมาใช้ในชีวิตประจำวันมีไบโอแก๊สนี่ก็ลองเหมือนกัน
มีฟืนที่เป็นขยะเนาะขยะของบ้านที่เราต้องตัดแต่งรวมถึงจากแถวในซอยบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็มีแยกขยะด้วยฮะไอ้พวกถุงพลาสติกอะไรต่างๆแม่บ้านเขาก็จะล้างเนาะล้างทำความสะอาดก่อนส่งคืนไปแยกขยะแม่บ้านก็จะไปเอากิ่งไม้พวกเนี้ยมาเสียบไว้ตามหน้าต่างแล้วก็เอาไว้ตากถุงตากไว้ตากถุงพลาสติกอะไรเงี้ยฮะครับอันนี้ถือว่าเป็นคร่าวๆก็ความตั้งใจของพี่นี่คือมีประมาณนี้ใช่เดี๋ยวเราจะไปไล่ดูกันทีละจุดรอเดี๋ยวครับที่เรียกแล้วมันก็มาเข้าฉากได้เลยได้เลยหรอให้มันแสดงก็ได้นะแสดงอะไรได้เฮ้ยมาขอสองมือหมุนได้ไหมพี่หมุนตัวไม่ได้เท่านี้นั่งรอโอเคเยี่ยมรอนะเทรนไปดีตอนนี้พี่ป้าเขาพามาหน้าบ้านนะพี่โซนหน้าบ้านฝั่งหน้าบ้านก็ส่วนก็คือมีการดีไซน์อะไรยังไงบ้างฮะต้นไม้ที่เลือกมาเป็นพันธุ์แบบไหนยังไงครับเวลาคนจะมาดีไซน์สวนเขาก็จะดูว่าต้นไม้รอบๆมีอะไรบ้างนี่ฮะเนี่ยมีตาลหม้อมีกระถินเนาะที่มันชอบขึ้นอยู่แถวนี้อะไรเงี้ยแล้วอีกทีก็มีเป็นต้นจามจุลีที่มันมีผลต่อบรรยากาศของสวนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ประมาณนี้ทีนี้คนออกแบบสวนก็เป็นพี่ตีที่เคยอยู่ใจบ้านเนี่ยฮะตอนแรกเนี่ยผมอยากได้สวนครัวไงใช่ไหมแล้วผมก็ไปเจอว่าพี่ตีเคยจัดสวนครัวลิสต์ให้แกอย่างดีเลยว่าเราใช้อะไรบ้างใช้อะไรบ่อยเนาะชอบต้นอะไรอยากปลูกอะไรส่งไปให้แกปุ๊บกลับมาแกก็กลับมาด้วยการคอนวินว่าเฮ้ยพี่ว่าทำสวนสำหรับสรรพสัตว์อื่นดีกว่าอะไรเงี้ยสวนสำหรับผึ้งสำหรับตัวต่อตัวแตนอย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ต้นไม้ที่แกเลือกก็เป็นต้นไม้ที่เฟรนลี่กับสัตว์พวกนี้อะไรเงี้ยฮะโดยที่โอเคมันก็จะมีต้นต่างๆที่ส่วนใหญ่เป็นต้นพุ่มไม้ดอกอะไรเงี้ยนะฮะเพื่อที่ให้สัตว์เหล่านี้อยู่ได้ง่ายแล้วก็มีบ่อน้ำบ่อน้ำเนี่ยเหมาะสำหรับแมงปอสำหรับปีเสื้ออะไรเงี้ยมีบ่อน้ำประทานอยู่1จุดอะไรเงี้ยเพื่อ passive cooling ด้วยแล้วก็อีกเรื่องนึงก็เรื่องให้สัตว์เหล่านั้นอยู่ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆสุดท้ายก็บ้านหลังนี้ก็คือจะมีพื้นที่โดยรอบเลยที่มันจะมีจุดปลูกต้นไม้แซมไปในหลายๆมุมใช่ไหมพี่ใช่แล้วก็ส่วนที่เป็นพืชผักสวนครัวจริงๆคือจะอยู่ด้านข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งใช่ครับเราก็จะมีที่ด้านนี้เอาไว้ทำสวนครัวครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราลองเดินมาดูฝั่งตรงที่จอดรถนี้กันบ้างนะพี่ได้เลยครับเดินมาดูส่วนของที่จอดรถมันก็จะเป็นเหมือนอีกก้อนหนึ่งที่อยู่ด้านหน้านะพี่แล้วก็ข้างบนของหลังคาที่จอดรถก็คือติดโซลาร์เซลล์เต็มที่เลยใช่ฮะคือพี่จะไม่ได้ติดตรงหลังคาตรงส่วนของบ้านหลักติดแค่หลังคาที่จอดรถแค่นั้นใช่ไหมพี่ใช่คือตอนเขาจะมาติดเนี่ยพอดีคนที่เขาจะติดเนี่ยเขาก็มาดู Google Earth อะไรเงี้ยดูด้านบนก่อนบอกว่าไอ้ทิศตะวันตกอ้อมใต้ของเราเนี่ยบ้านด้านหลังเขาสูงมากเขาบัง 4-5 ชั้นเขาบังมีโซนเนี้ยที่มันรอดก็เลยติดได้ในโซนนี้อะไรเงี้ยครับก็เลยก็กี่กิโลวัตต์พี่7ปลายแต่จริงๆอยากติด10แต่เขาบอกได้แค่7อะไรเงี้ยถ้าไม่บังนะถ้าเอาแบบ 100% เต็มๆก็จะแถวๆนั้นซึ่งพี่ก็มีใช้รถไฟฟ้า EV ใช่แล้วก็จริงๆเวลาพี่ทำงานคือพี่ขี่จักรยานไปเลยใช่ฮะจักรยานไฟฟ้าครับแล้วก็ใช้แบตแล้วก็มีแบตอยู่ประมาณ10กิโลวัตต์ให้มันพอไปถึงช่วงดึกๆหน่อยอะไรเงี้ยครับผมประมาณนี้หน้าบ้านพี่ก็จะมีเป็นโอ่งนะครับครับ 1,000 ลิตร2อันมีแทงน้ำที่รับน้ำฝนมาจากไอ้เนี่ยแผงนี้ทั้งหมดเนี่ยที่รับน้ำเนี่ยก็จะเทลงตรงนู้นก็คือจากหลังคาบ้านหลักๆเนี่ยมันก็จะถูกลำเลียงมาลงตรงนี้เป็นหลักหลังคาบ้านเฉพาะเส้นหน้ากับไอ้เนี่ยลงจอดรถทั้งหมดเนี่ยจะลงตรงนี้ครับก็แบบฝนตก 2-3 วันนี้ก็เต็มแล้วจากไม่มีเต็มเลยอะไรเงี้ยฮะด้านข้างนี้ก็จะมีพวกท่อนฟืนเนาะที่เราแยกไซส์ไว้หน่อยท่อนเล็กท่อนกลางท่อนใหญ่อะไรเงี้ยก็จะถูกเก็บแยกไซส์ไว้ตรงนั้นอะไรเงี้ยก่อนที่เราจะมาซอยก่อนแล้วก็เดี๋ยวเวลาตากก็ตากตรงนี้อะไรเงี้ยมีผ้าใบขึงแล้วก็เอาฟืนไปตากตรงช่วงนี้ครับผมทีนี้ประมาณนี้พอเราจะเข้าบ้านเนี่ย
ดี๋ยวอยากจะให้ดูตรงนี้นิดนึงก็จะมีความใกล้เคียงกับบ้านพี่ก้องทรงกฎตรงที่ตัวบ้านมันจะมีการยกสูงขึ้นครับข้างล่างก็คือสวิตช์รายได้ด้วยนะพี่แล้วก็เพื่ออากาศถ่ายเทลมโฟอะไรตามที่อาจารย์เขาใช่ด้วยหลักๆการมีใต้ถุนก็เพื่อให้ลมเย็นเข้าได้ง่ายเนาะครับผมแล้วก็ทางเข้าบ้านเนี่ยจริงๆมันมี2ทางอันนี้คือมีประตู1บานและอีกอันนึงก็คือเราจะเดินขึ้นทางนี้ใช่ไหมพี่ทางเข้าหลักอันนี้นะครับครับอันนี้ทางเข้าโหลดของเดี๋ยวรอให้พี่เปิดให้ดูนิดนึงนะได้ครับนี่อันนี้ขึ้นไปก็จะไปเจอกับครัวไทยครัวฝรั่งห้องครัวไทยครัวฝรั่งตู้เย็น2ฝั่งอะไรเงี้ยเนาะที่เราจะแยกของได้ง่ายอะไรได้ง่ายนะครับเวลาซื้อของซุปเปอร์มาก็เข้ามาได้ง่ายโอเคฮะงั้นเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันนะพี่ครับได้เลยครับเชิญไปด้วยเหรอครับพี่มาเดี๋ยวมานี่ตู้รองเท้าเคยบอกเขาก็มีตู้ให้พี่เยอะอยู่นะพี่ก็ใหญ่อยู่แต่ลองเปิดดูเต็มเลยฮะนี่จริงเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ว่าเข้ามานี่ก็คือฝ้าเพดานสูงเลยนะพี่ใช่ครับใช่แล้วก็ตัวนี้ก็เราเห็นขอดแล้วคือจริงๆบ้านก็คือแปลนมันซิมเปิลมากก็คือเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมโดนัทอย่างนี้เลยแหละแล้วก็มีขอดตรงกลางเลยนะครับใช่ครับแต่ว่าฟังก์ชันแรกที่เรามาเห็นก่อนก็คือห้องนั่งเล่นใช่ครับแล้วนี้เห็นในเดอะคาวพี่บอกไม่มีทีวีไม่มีทีวีแต่มีที่วางทีวีใหญ่มากเป็นแผ่นเหลี่ยมๆใหญ่มากคือห้องนั่งเล่นนี้ก็ถกเถียงกันอยู่ประมาณนี้ครับหมายถึงว่าเมื่อแบบโอเคแล้วลงดีเทลในแต่ละจุดเนี่ยผมก็ถามกันนะว่าบ้านสมัยนี้ยังต้องมีห้องนั่งเล่นใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ทางเพราะว่าวิถีชีวิตพี่คืออยู่โต๊ะกินข้าวมากกว่าหรือว่าไงพี่ใช่ผมเห็นปัจจุบันนี้อีเวนต์ว่าไปบ้านเพื่อนเวลาเราไปนั่งกันเราก็ชอบไปนั่งโต๊ะกินข้าวกันอย่างพี่ก้องก็บอกว่าของเขาคือห้องกินข้าวของเขาคือมันเหมือนเป็นที่ที่คนอยู่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเวลาพวกแบบว่าแม่หรือเพื่อนภรรยามาเนี่ยเขาก็ไปนั่งกันโต๊ะกินข้าวซึ่งจริงมันไม่ได้เป็นโอเพนแปลนมันมีการแบ่งเป็นห้องมาอยู่แหละแต่ว่ามันก็คือใกล้กันจริงๆมันก็เหมือนมันเชื่อมกันนะพี่ใช่แบบทะลุกันได้ง่ายอะไรเงี้ยอีกจุดนึงก็อย่างที่แก๊ปเห็นแหละว่ามันมีจุดวางทีวีอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ดูทีวีนานแล้วอะไรเงี้ยภรรยาก็ไม่ได้ดูทีวีนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ลูกเรายังเล็กเขาก็คงยังไม่ได้ดูทีวีอะไรเงี้ยคนออกแบบภายในก็บอกว่ามีเผื่อไว้เถอะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ต้องมีด้วยค่าเฉลี่ยที่ผ่านมาของเขาอะไรเงี้ยว่าใครๆสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องติดทีวีครับแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกว่าน่าสนใจคือห้องนี้มันมีช่องเปิดออกไปคอร์ดก็ได้แล้วก็ยังมีการออกไปตรงส่วนของชานใช่ไหมพี่ชานด้านข้างใช่แล้วก็จริงๆตัวชานนี่มันเหมือนเป็นตัว L ที่มันเชื่อมมาตั้งแต่ตอนเราขึ้นมาหน้าบ้านนี่แล้วนะพี่ใช่ฮะก็ถือว่าเป็นเหมือนไอ้พื้นที่ของ living เนี่ยมันก็จะขยายออกไปข้างนอกที่สมมุติว่าพี่อยู่หรือลูกอยู่ก็คือไปนั่งกันข้างนอกได้ใช่ไหมพี่ใช่มันก็จะไหลออกด้านข้างด้านหน้าได้อะไรซึ่งจริงผมว่ามันเป็นมุมที่น่านั่งมากเลยพี่ข้างหน้าพี่นั่งบ่อยป่ะนั่งบ่อยฮะแต่ส่วนใหญ่บ่อยเนี่ยจะนั่งข้างนอกหมายถึงว่าตัวห้องนั่งเล่นเนี่ยไม่ค่อยได้นั่งเราก็จะอยู่ข้างนอกมากกว่าเพราะว่ามันมีการทำเป็นเหมือนแบบเป็นโต๊ะที่หย่อนขาไปได้ด้วยนะพี่ใช่ฮะอาจารย์คิดมาให้ว่าเป็นที่ที่เด็กสามารถนั่งทำกันบ้านได้อะไรเงี้ยแบบวางสมุดได้อะไรเงี้ยครับได้พอดีอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งเล่นกันห้อยขากันครับแล้วจริงๆถือว่าทางฝั่งเนี้ยมันดันได้วิวของคลองใช่ป่ะคลองใช่ฮะคลองเล็กๆของหมู่บ้านครับลงตัวมากลงตัวเลยพี่ดีเลยฮะฝ้าเพดานก็คือสูงเลยเหมือนตอนบ้านพี่ก้องเองอาจารย์ก็จะเน้นเรื่องของการดีไซน์ฝ้าเพดานให้สูงเลยเพราะเขาก็เชื่อเรื่องของการถ่ายเทอากาศความร้อนลอยขึ้นบนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่ใช่ฮะ ventilation ก็ลมร้อนจะขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ายิ่งสูงอากาศเย็นก็จะเข้ามาได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับไอ้ฟังก์ชันพัดลมเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็จะมีพัดลมแบบเอาไว้หมุนกลับนะเอาไว้เคลียร์อากาศด้านบนได้นะปกติมันดึงลงใช่ไหมมันดึงขึ้นก็ได้ช่วยไล่ลมก็ได้ไล่อากาศร้อนก็คือพี่เปิดแบบไปกลับได้เลยสวิตช์ได้เลยใช่แล้วจริงๆอย่างที่เราอยู่กันตรงนี้เนี่ยก็คือห้องนี้ไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์ครับ ก็คือไม่มีห้องไหนมีอะไรยกเว้นห้องนอนอย่างเดียวใช่ไหมฮะ ถูกครับ แล้วเวลาพี่อยู่ก็คือเปิดไฟก็คือจะไม่ได้เปิดช่วงกลางวันนะฮะก็อยู่แสงสภาพแสงประมาณนี้เพราะจริงๆมันมีแสงเข้ามาได้จากหลายทางมันเพียงพออยู่แล้วนะพี่ใช่ครับใช่ซึ่งก็เป็นความตั้งใจของผู้ออกแบบนะฮะว่ามีช่องเปิดเยอะเนาะเราไม่ต้องใช้ไฟในตอนกลางวันโอเคครับแล้วก็ประตูบานนี้นี่คือเป็นห้องอะไรฮะห้องทำงานของผมครับโอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่พาไปดูครับได้ครับโอเคครับทำงานวิวดีนะพี่มากครับมากก็คือพี่บอกว่านี่คือห้องที่พี่ชอบที่สุดเลยอ่ะใช่ฮะตอนมาดูตั้งแต่ตอนยังไม่เสร็จดีอ่ะโอ้โหห้องนี้เอาอยู่อ่ะคือสตันนิ่งอ่ะสำหรับเรานะฮะอาจารย์เหมือนออกแบบเข้าใจลักษณะงานเราอ่ะว่างานเรามันอย่างนี้นะมันต้องมีการโฟกัสซิ่งเนอะคือมันต้องคิดอ่ะมันต้องสร้างแฟกเตอร์อะไรบางอย่างในหัวการที่แกดีไซน์แบบห้องเล็กแบบมีช่องเปิดที่มันไม่ได้พูดตรงๆก็คือสัดส่วนกับห้องมันอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์หมายถึงว่ามันเรียกว่าถ้าเป็นคนอื่นออกแบบมันอาจจะแปลกด้วยซ้ำที่ห้องแค่นี้แต่แบบช่องเปิดมันขนาดเนี้ยช่องเปิดมันดึงลงมาต่ำเนาะแล้วก็เปิดให้ติดกัน3 บานติดกันให้เหมือนมันกว้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นห้องที่มันอยู่ติดตรงนี้จะเห็นเลยว่าฝั่งด้านนี้ของบ้านทั้งเมื่อกี้ที่เราอยู่ห้องรับแขกห้องนั่งเล่นกับห้องทำงานพี่เนี่ยก็คือเห็นคลองเลยนะเห็นคลองใช่ฮะก็จะเห็นความเป็นไปต่างๆเนาะตามฤดูกาลอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ทีเด็ดที่สุดก็ต้นจามจุรีต้นเก่าเนี่ยอันนี้คืออยู่ในพื้นที่มายาวนานใช่ฮะที่พี่บอกตอนแรกเหมือนอาจารย์จะเอาออกใช่ไหมครับอาจารย์ก็แนะนำว่าให้ออกเพราะมันใกล้โครงสร้างบ้านครับถ้าจะเอาไว้มันต้องคิดเยอะแค่นั้นเองต้องจัดการเยอะแล้วใกล้หลังคาด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมกิ่งมันก็เปราะหักง่ายอะไรเงี้ยอาจารย์แกก็มีเหตุผลที่เหมาะสมที่ทำโอ้โหเห็นแล้วมันเสียดายอ่ะลำต้นมันเอียงๆแล้วมันก็อยู่กลางช่องนี้เลยนะใช่ฮะใช่แต่ผมเห็นด้วยครับเพราะมันเป็นงานครีเอทีฟมันต้องคิดไอเดียห้องแบบนี้มันนะพี่มันส่งเสริมไว้ในการที่เราจะแบบคิดงานให้ออกซึ่งออกไม่ได้ก็ไม่ค่อยออกไม่พูดถึงโต๊ะนี่พี่อันนี้คือเป็นโต๊ะปรับระดับแบบยืนทำงานได้อะไรอย่างนี้ด้วยแต่ว่าคือพี่เปลี่ยนท็อปเองเนี่ยมันขายเฉพาะขาอยู่แล้วหมายถึงว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีหลายรุ่นที่แบบขายเฉพาะขานะอะไรเงี้ยฮะเราก็ซื้อมาแต่ขาแล้วก็เอาท็อปไม้ที่มันไม่ได้ดูสมบูรณ์มากฮะจริงๆไอ้ท็อปไม้เนี่ยผู้รู้แล้วกันเขาก็แนะนำว่าอย่าเอามาทำท็อปเลยเพราะว่ามันโก่งอย่างนี้เลยถ้ามองด้านข้างฮะมันจะโก่งอย่างนี้เลยเอาไปทำท็อปเดี๋ยววางดินสออยู่ดินสอไหลตกอะไรเงี้ยไม่เวิร์กหรอกอะไรเงี้ยแต่เราก็อาจจะดื้อดึงเราชอบชอบฟีลลิ่งมันเราก็ลองแล้วกันลองทำดูอะไรเงี้ยฮะโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราเดินย้อนกลับไปแล้วก็ไปดูห้องกินข้าวห้องครัวนะครับได้เลยครับน้องชื่ออะไรนะพี่ชื่อเดียวครับผมแล้วนอนท่านี้เลยอ่ะพี่ใช่ฮะเขาเป็นคนชอบนอนหงายติดนอนหงายขาไปท่านึงแต่แขนไม่ท่านึงเป็นคนติดนอนหงายไม่หมาติดนอนหงายไม่รู้ทำไมเหมือนกันโอเคครับตอนนี้เรามาพื้นที่ส่วนของกินข้าวกับอันนี้คือครัวฝรั่งครับแล้วก็ด้านหลังนี่ก็คือเป็นครัวไทยใช่ซึ่งจริงตำแหน่งเนี่ยมันก็คืออยู่หน้าบ้านเลยนะพี่คือติดกับที่จอดรถเลยแหละใช่ถ้าพูดเรื่องประตูอีกทีนึงที่บอกว่าจะมี1ประตูจากที่จอดที่มันเชื่อมเข้ามายังครัวได้ก็คือประตูตรงนี้นี่เองใช่ครับประตูตรงนี้ที่เรียกว่าถอยจอดปุ๊บเนี่ยเรียกว่าเปิดฝากระโปรงมานี่ตรงเลยก็คือถือว่าถือของซุปเปอร์มาหรือไปตลาดมาก็คือเปิดตรงนี้แล้วก็เดินมาดรอปไว้ได้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็แม่บ้านไหนเข้ามาช่วยหรือว่าดรอปแล้วเราก็ยกไปที่ตู้เย็นได้ง่ายอุปกรณ์อะไรต่างๆที่ต้องถือไปตลาดหรือไปซุปเปอร์มาร์เก็ตมันจะอยู่แถวๆนี้เช่นถุงผ้าไปอยู่ในนี้นะหรือถุงเก็บความเย็นมาวางไว้ตรงนี้นะอะไรเงี้ยฮะมันก็จะดีไซน์ช่วงนี้ก็จะนึกฟังก์ชันออกครับผม
มุมนี้เป็นมุมประจำที่ นี่ คนแขกมาเยี่ยมแล้วกัน ครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาดรอปกันที่ตรงนี้ อ่า ถ้าส่วนใหญ่เวลาแม่เขามาเมาส์กันก็จะมาเมาส์กันตรงนี้ แล้วพี่เองก็ใช้เวลาอยู่มุมนี้เยอะไหมพี่ เยอะเพราะว่าทุกอย่างที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตจะอยู่แถวนี้เนาะน้ำอะไรเงี้ยขนมอะไรเราก็จะเก็บไว้ตรงนี้ผลไม้อะไรเงี้ย ครั ฮะ บ จะเก็บไว้โซนนี้หมดเลยครับ แล้วก็มีครัวฝรั่งด้วย จริงๆ อันนี้ก็เป็นรีเควสจากพี่ป่ะฮะ เป็นรีเควสจากทางภรรยา อ๋อ ที่เขาก็จะคุ้นชินกับลักษณะของครัวฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยครับว่ามีที่กดน้ำได้ง่ายเนาะมีเตาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยทำอะไรนิดๆหน่อยๆได้แล้วอันนี้มีบาร์ของเขาบาร์น้ำเขาจะอยู่มุมนี้ทำเครื่องดื่มทำมัทฉะอะไรแถวๆนี้ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวหน้าบ้าน ส่วนฝั่งนี้ก็จะมองเข้ามาเห็นคอร์ดภายในนะครับ ใช่ครับ จริงๆแบบในแต่ละห้องที่เราไปอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือมันมีช่องเปิดรอบนี้นะพี่ เยอะ ให้เปิดได้แบบโอเคเพราะมันไม่มีแอร์พี่ก็นิดการที่ต้องเปิดแบบให้อากาศมันถ่ายเทแล้วก็มีมุ้งจีบอะไรตลอดนี่นะ ใช่ฮะก็คีย์สำคัญก็คือลมมันต้องทะลุเข้ามาได้อะไรเงี้ยเพราะว่านั่นคือเหตุผลหลักที่อาจารย์แกดีไซน์เป็นสตริปอย่างนี้เนาะเพื่อให้อากาศภายนอกเข้ามาได้ง่ายที่สุดครับ โอเคฮะอันนี้ก็เป็นส่วนของครัวฝรั่งนะพี่ซึ่งเวลาแบบเข้าครัวทำอาหารก็จะไปทำในครัวไทย ใช่ งั้นเดี๋ยวให้พี่พาไปดูเพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์แล้วเพราะพี่มีการใช้ไบโอแก๊ส ครับผมครับ ได้ครับ ครับ นี่ก็เข้ามาอยู่ในครัวไทยแล้วพี่ ครับผม ถ้าเริ่มตั้งแต่แบบในแต่ละวันกิจวัตรของพี่อ่ะคือพี่ก็จะตื่นเช้ามาพี่ก็จะไปเอาฟืนเอากิ่งไม้อะไรมาแล้วก็มาก่อไฟอะไรก่อนเลยไหมหรือว่าใช่คือปกติเสาร์อาทิตย์ก็จะชวนลูกมาเก็บไม้กันอะไรเงี้ยนะหรือว่าต้นนี้ต้องแต่งแล้วก็ตัดให้เก็บฟืนกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อยๆมาเลื่อยหั่นมันมีท่อนเล็กมากท่อนเล็กลงมาแล้วก็ท่อนใหญ่อะไรเงี้ยมี3ไซส์แล้วก็มากองไว้มาตากอะไรว่าไปใช่ไหมแล้วก็ค่อยเอามาใช้ทยอยแบบเป็นส่วนๆเอามาใช้ครับซึ่งเตาฟืนนี้ก็คือตั้งใจแบบไปหาที่ไหนทำมาแบบนี้เลยก็ไอเตาอย่างนี้คือสมัยก่อนมันก็มีเยอะมากนะร้านที่ทำเตาอย่างนี้แต่ตอนนี้ก็เหลือแถวที่ราชบุรีอะไรเงี้ยเรามีเตาหินขัดอย่างนี้มาก็คือมันจะทนมากอะไรเงี้ยนะถ้าเป็นวัสดุเป็นพวกโลหะอะไรเงี้ยมาใช้ได้ไม่นานมันก็จะเจ๊งละก็เลยไปสั่งมาเราก็ต้องทำฐานไม้รับนิดนึงให้มันสูงพอกับสัดส่วนเราหน่อยอ่ะให้มันใช้แล้วสะดวกอะไรเงี้ยฮะทางปานเหนือออกแบบก็คิดว่ามันต้องมีช่องในการดูดลมควันออกด้วยนะก็ให้เราไปหาซื้อไอ้ที่ดูดควันมา2อันมาติดแต่ตอนนั้นพลาดไปคือเราไม่รู้ว่าไฟมันแรงมากนะไฟมันแรงมากอ่ะคือดันเป็นพลาสติกจริงๆควรจะใช้เป็นโลหะถ้าเป็นโลหะเนี่ยก็คงใช้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยฮะทีนี้อาจจะต้องเปลี่ยนสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ฮะก็วิธีใช้ก็ใช้ไงก็เสียบปลั๊กปุ๊บมันก็ดูดเลยเสียบปลั๊กโชว์หน่อยมันก็จะดูดลมออกไปเปิดด้านหลังแล้วก็ดูดควันออกไปประมาณนี้ครับผมซึ่งทุกวันเวลาพี่จะทำอาหารผัดเผ็ดอะไรต่างๆก็คือจะใช้นี่แหละใช้เตานี้แต่ถ้าเป็นต้มอะไรเงี้ยต้มนึ่งอะไรก็จะมาใช้เตาไบโอแก๊สตรงนี้ครับเตาไบโอแก๊สก็อย่างที่บอกก็ลองไปก็ไหนมันต้องมีถังแซดอยู่แล้วก็ลองถังแซดที่เป็นไบโอแก๊สซึ่งการทำก็ทำแบบทดลองจริงคือหมายถึงว่าทำแบบที่มันไม่ต้องลงทุนสูงอ่ะเพราะ day 1ตอนทำเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเวิร์กหรือไม่เวิร์กใช่ไหมถ้าให้พี่อธิบายไบโอแก๊สแบบทั่วไปได้ไหมพี่ปกติเขาจะต้องมีถังแยกถังนึงเลยใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้เศษอาหารนี่พี่คือไบโอแก๊สทั่วไปที่ผมเห็นที่พวกสวนเกษตรเขาทำเนี่ยส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเป็นถังบนผิวดินเขาก็จะไม่ใช้ถังหรอกครับโดยมากเขาก็จะใช้เป็นเขาเรียกว่าถุงเก็บแก๊สเป็นบอลลูนใหญ่ๆมาใช่ไหมฮะแล้วก็ต่อแล้วก็มันจะมีช่องให้เทเศษอาหารลงไปนะเพื่อไปหมักแล้วก็มีช่องแก๊สออกแล้วเขาควบคุมความดันโดยหาอะไรหนักๆไปทับถุงแก๊สก็เป็นแรงดันทันทีเลยนะฮะเอาล้อยางเก่าไปทับปุ๊บก็เป็นแรงดันทันทีก็ได้แรงดันแก๊สมาทันทีเลยเขาก็ต่อเข้าเตาแบบนี้ฮะเตาแม่ค้าอย่างเงี้ยเตาหัวฟู่
แล้วเปิดใช้ครับแล้วก็อยากจะเร่งแก๊สเพิ่มก็เอาล้ออีกอันนึงไปทับอะไรเงี้ยมันก็วิ่งเข้าอะไรเงี้ยแต่วิธีนั้นมันก็เวิร์กนะผมว่าดีเพราะว่ามันได้อุณหภูมิจากใช่ไหมได้ความร้อนจากภายนอกด้วยแก๊สมันก็ยิ่งเกิดง่ายแล้วก็ maintenance ง่ายอะไรง่ายแต่ว่านอกจากเศษอาหารคือมันต้องใส่เป็นแบบมูลขี้วัวอะไรอย่างนี้เข้าไปด้วยใช่ไหมพี่ใช่ครับตอนเปิดหมายถึงว่าตอนจะสร้างจุลินทรีย์ตอนแรกอ่ะมันจะต้องได้มาจากมูลของสัตว์กินพืชซึ่งมันก็เหลืออยู่ไม่กี่อันมันก็ต้องเป็นวัวนี่แหละมันก็จะเวิร์กที่สุดอะไรเงี้ยฮะแต่เราใส่แค่ช่วงแรกๆแค่นั้นเลยแล้วเดี๋ยวมันก็เติบโตค่อยๆขยายเข้ามาใช่มันก็จะอยู่ของมันถ้าเราไม่ได้ใส่สารเคมีไปอัดมันอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ไปเรื่อยๆครับแต่ว่าพอเป็นที่บ้านพี่อ่ะพี่จะไม่ได้ใช้วิธีแบบบอลลูนหรือว่ามีถังแยกแบบเขาก็คือเหมือนพี่คล้ายๆผสมผสานโดยที่ใช้ถังแซดเลยใช่ฮะใช้ถังแซดเลยจริงๆมันต้องมีถังแซดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ2 ถังในบ้านนี้ก็เลยลองคิดว่าลองถังนึงสิอะไรเงี้ยมีคนขายถังแซดที่มันเป็นไบโอแก๊สด้วยก็เลยลองเอามาใส่ดูครับเขาก็อธิบายการต่อระบบให้เราฟังเขาบอกว่าก็ง่ายๆก็ถ้าไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะก็ใช้ท่อ PVC ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้พี่ต้องมาบอกผู้รับเหมาของพี่เองว่าให้เดินระบบให้มันถูกต้องใช่ฮะระบบมันก็มีความซับซ้อนนิดๆก็คือที่ล้างจานเนี่ยเราไปติดถังปั่นนะตัวปั่นเครื่องปั่นอยู่ใต้ซิงค์ล้างจานเลยคืออันตรงนี้นะพี่ใช่เพื่อที่ว่าแบบเศษอาหารมาปุ๊บก็ยัดเข้าตรงนี้เหมือนบ้านฝรั่งเลยเหมือนเราพี่กะว่าแบบถ้าไม่งั้นพี่ต้องไปเปิดฝาแล้วก็ใส่เศษอาหารอันนี้คือเอาง่ายเลยใช่เทขยะที่เหลือจากตรงนี้ได้เลยใช่ทำไงให้ระบบง่ายที่สุดเพราะโอ้โหไอ้ฝาปิดมันก็เป็นฝาปูนใหญ่ๆหนักก็หนักโอ้โหอย่างนี้แบบทำวัน2 วันก็เลิกแล้วทำไงให้ระบบมันง่ายที่สุดก็ที่ล้างจานก็ติดเครื่องปั่นเสร็จปุ๊บก็เป็นท่อ PVC ไหลไปแล้วเศษมันสามารถไปได้พี่หรือมันต้องมีตัวอะไรที่ลำเลียงมันไปไหมก็เปิดน้ำแค่นั้นเองเปิดน้ำก็ไหลไปไหลไปสู่ท่อช่องเข้าอะไรเงี้ยแล้วก็ปั่นละเอียดเขาไม่รู้ก็พี่ที่เชี่ยวชาญไบโอแก๊สเขาบอกว่าถ้าจะเกิดไบโอแก๊สได้ง่ายเศษอาหารมันต้องเล็กมากๆเพื่อให้จุลินทรีย์เข้าไปกินได้ง่ายๆอะไรเงี้ยเนาะแล้วมันก็จะไปรวมกับถังแซดแล้วก็คือเป็นของเสียจากห้องน้ำจากโถส้วมชักโครกเราใช่ทิ้งลงไปแล้วก็จากนั้นมันเกิดแก๊สเสร็จปุ๊บเนี่ยไอจังหวะท่อลำเลียงเข้ามันก็เป็นท่อ PVC นะลำเลียงเข้ามาเนี่ยต่อเข้ามาข้างในแล้วก็มีตัวดักซัลเฟอร์นิดหน่อยแล้วก็ทะลุออกมาออกเตาซึ่งความดันในนั้นมันเพียงพอที่มันจะนี่มาอยู่แล้วความดันมันจะต่ำจะน้อยเพราะอย่างที่พี่บอกว่าถ้าเป็นบอลลูนเขาต้องเอาอะไรมาทับใช่ไหมพี่แล้วอันนี้มันทำยังไงมันถึงจะมาได้ก็คือช่วงแรกเราก็ปล่อยใช้อย่างนั้นถ้าหมดก็คือหมดหมายถึงว่าจริงๆมันยังเหลืออยู่เพียงแต่ว่าระยะทางมันไกลเนอะแล้วพอไม่มีแรงดันมันก็จะเฉื่อยอยู่ระหว่างทางก็คือมาไม่ถึงทีนี้ก็เลยไปสตั๊ดดี้แหละก็ไปเสิร์ชไปอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็มาเจอตัวนี้ก็คือเป็นปั๊มแก๊สมาก็ช่วยดูดมีแรงดึงจากมันมาดูดเพื่อส่งเข้าไอตัวเตาอีกทีครับซึ่งอันนี้เนี่ยที่พี่บอกก็คือความแรงของมันอาจจะแค่พอสำหรับต้มน้ำต้มอะไรนิดหน่อยต้มนึ่งเนี่ยได้ครับแต่ถ้าจะทอดแบบวอกเนี่ยไม่ไหวครับแล้วก็มันมีจุดที่ต้องระวังนิดนึงก็คือเรื่องของจุลินทรีย์ใช่ไหมฮะที่ทุกวันนี้พี่ก็เจอประสบปัญหาอยู่ใช่ครับเราลืมคิดการ maintenance ครับไอ้ตรงที่ปั่นตรงเนี้ยใช่ไหมของซิงค์ล้างจานมันก็ง่ายก็แค่เราอย่าไปใช้น้ำยาล้างจานลงตรงช่องนั้นเยอะอีกช่องนึงก็ไปล้างจานเอานะเรามี2ช่องเนี่ยช่องนึงก็อย่าไปเอาไว้ใช้น้ำล้างอย่างเดียวเพราะว่าน้ำยาพวกนี้คือมีผลต่อจุลินทรีย์เลยมีผลต่อจุลินทรีย์เลยน้ำยาล้างจานผงซักฟอกมีผลหมดอะไรเงี้ยฮะฝั่งนี้ของการล้างเนี่ยอย่าไปใช้น้ำยาล้างจานแต่พอห้องน้ำนี่สิไอ้ตรงโถส้วมเนี่ยอันนี้เราลืมคิดเรื่อง maintenance แต่โชคดีสมัยนี้มันก็จะมีอุปกรณ์ทำความสะอาดที่มันเฟรนลี่ต่อจุลินทรีย์เนาะผมก็ใช้น้ำยาอย่างนั้นมาตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งอยากจะแอดวานซ์ขึ้นอะไรเงี้ยฮะอยากจะแบบว่าแพคเกจจิ้งของไอ้น้ำยาพวกนี้มันใหญ่เนาะถ้าเผื่อว่ามันเหลือเป็นแบบเม็ดแบบอะไรแบบสมัยใหม่ที่เขาใช้เป็นแท็บเล็ตแพคเกจจิ้งก็คงน้อยลงมันก็คงดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยไปถามพวก Gemini นะเนี่ยไปเชื่อใจ AI มากมันก็พยายามจะหาคำตอบให้เรามันก็ไปหามา1 อันบอกว่าอันเนี้ยยี่ห้อญี่ปุ่น
ลองใช้ดูอันเนี้ยใช้ง่ายด้วยอะไรเงี้ยเป็นแบบเม็ดตามที่คุณต้องการเลยก็ซื้อมาใช้เลยโอ้โหตอนใช้ก็ดีมากหย่อนไปปุ๊บมันก็ฟูขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็แบบทิ้งไว้แทบไม่ต้องขัดเลยกดฟลัชทีเดียวมันก็สะอาดเลยอะสะอาดเลยแบบไอ้คราบน้ำคราบตะไคร่ต่างๆที่ติดตามขอบตามอะไรเงี้ยหายหมดเลยหายหมดเลยโอ้โหดีมากเลยบอกว่าพอรุ่งเช้ามาเปิดแก๊สไม่มีเลยก็คือหมดเลยตายหมดใช่ไหมเจมินายพลาดก็คือข้อมูลมันไม่ได้เฟรนลี่กับจุลินทรีย์คราวนี้ก็ยากเลยคือเราก็ต้องกลับไปหาขี้วัวใหม่ซึ่งมันไม่มีใครขนส่งให้เราอ่ะใช่ไหมเพราะขี้วัวสดนี้ทั้งหนักทั้งเหม็นน่ะมันก็หาลำบากอะไรเงี้ยก็เลยเท่ากับว่าตอนนี้ไอ้ระบบไบโอแก๊สในบ้านพี่ก็หยุดพักไปก่อนต้องพักก่อนเดี๋ยวต้องไปหาขี้วัวสดมาเติมเข้าไปครับแต่จริงๆขี้วัวแห้งก็ได้แต่ต้องใช้เยอะมากแค่นั้นเองครับก็ตอนนี้ก็ซื้อขี้วัวแห้งมาลองตู้ไปก่อนแต่ว่ามันก็ต้องผสมน้ำต้องอะไรต้องค่อยๆเทอะไรเงี้ยฮะค่อยๆเทซึมเข้าไปข้างในครับเท่ากับว่าคือบ้านพี่เนี่ยถ้าเกิดทำอาหารก็คือพี่ก็จะใช้ฟืนเป็นหลักเลยแล้วก็อันนี้ก็ต้มกาแฟเล็กน้อยแต่ว่าคือในบ้านพี่ก็คือมีถังแก๊สอยู่ด้วยเผื่อสำรองไว้นะฮะแต่ว่าก็คือไม่มีความตั้งใจที่จะใช้ใช่เหมือนพี่มองเรื่องผมเคยเห็นพี่สัมภาษณ์เรื่องการขนส่งการอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมพี่เพราะมันใช้คอสใช้อะไรแบบหลายอย่างคือแต่ผมคิดว่าเราก็ต้องใช้แก๊สนะโดยปกติอะไรเงี้ยไทยผลิตได้เราก็ต้องใช้แก๊สอะไรเงี้ยเป็นปกติแต่ว่าไอ้ระบบ LPG ปัจจุบันมันใช้ความพยายามสูงเท่านั้นเองก็คือมันต้องไปเอาจากอ่าวมาหรือที่ไกลมากนะมาส่งผ่านท่อซึ่งท่อก็ต้องทำเป็นเมกะโปรเจกต์ส่งผ่านท่อเสร็จก็ต้องมาอัดใส่ถังที่น้ำหนักสูงมากแล้วเราก็ต้องเรียกคนมาแบกแล้วใช่ไหมมาส่งถึงนี่อะไรเงี้ยเพื่อจะใช้มันขนาดที่ทุกๆวันเราผลิตแก๊สอยู่แล้วหมายถึงว่าชีวิตเราผลิตแก๊สอยู่แล้วมันลองหมุนนิดนึงไหมแล้วลองดูก่อนลองเอาแก๊สที่เราผลิตทุกวันมาใช้ดูไหมอะไรคิดต่างแค่แต่ถามว่าใช้แก๊สเป็นเรื่องแปลกประหลาดผิดไหมไม่ผิดก็ปกติครับจากส่วนของห้องครัวก็กินข้าวนะพี่อันนี้เราเดินเข้ามาที่คอร์ดกลางนะครับก็จะมีอยู่1มุมที่อยากให้พี่เป้าพูดถึงก็คือมุมแยกขยะทั้งหมด8ประเภทครับมีคนเขาบอกว่าแยกอย่างนี้เวิร์กอะไรอย่างนี้ฮะแต่เขาปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ก็ปรับเป็นประเภทตามที่เขารับก็คืออย่างของผมไปส่งที่ Bangkok West Bayที่เขาไปเปิดตามแมคโครโลตัสอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ด้านข้างผมก็จะมีอีก1ห้องนะครับ laundry ห้องซักล้างครับใช่ฮะมันก็จะมีฟังก์ชันในนั้นเช่นประตูเปิดมามันก็จะเป็นชุดที่เอาไว้รีดผ้าโผล่มาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีที่เอาไว้แขวนง่ายๆเนาะหรือตรงบิวอินตรงเครื่องซักผ้าเนี่ยมันก็จะมีช่องที่เอาไว้ให้เราวางลิ้นชักที่วางอากาศได้ใช่เอาไว้โหลดเข้าโหลดออกได้ง่ายอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นอีก1ฟังก์ชันที่ผมว่าเดี๋ยวนี้หลายๆบ้านก็พยายามจะมีห้องแบบนี้นะฮะใช่ครับแล้วก็พื้นที่ตรงขอดกลางตรงนี้เนี่ยพี่บอกว่าพี่อาบน้ำตรงนี้เลยอะฮะใช่ฮะห้องอาบน้ำผมครับนี่อุปกรณ์อาบน้ำผมก็จะจริงคืออยู่จริงไว้ตรงนี้เลยทั้งที่จริงๆเนี่ยมันมีห้องน้ำอยู่เหมือนกันนะฮะอันนี้คือพี่มีทั้งห้องน้ำแขกแล้วก็ห้องน้ำในห้องนอนด้วยใช่ไอ้ที่มันต้องมีข้างในก็เพราะลูกเมียเราเขาก็อาบปกติไปเนอะเราอยากจะลองอันนี้ก็คือพื้นที่ทดลองเท่านั้นเองก็คือปกติผมก็เอาเลยก็มีกางเกงว่ายน้ำตัวหนึ่งผมก็สวมปุ๊บแล้วก็ผ้าเช็ดตัวก็พาดตรงนี้แล้วก็ลงเลยฮะลงเลยเนี่ยไอโอ่งมันก็จะมีน้ำอยู่แล้วอะไรเงี้ยเมื่อวานฝนตกก็เต็มโอ่งอะไรเงี้ยฮะซึ่งโอ่งนี้ก็คือเป็นโอ่งที่อันนี้คือพี่คิดเรื่องตำแหน่งมาแล้วว่ามันน้ำมันจะลงมาพอดีเลยใช่จริงๆผู้ออกแบบให้วางไว้ตรงนี้แต่เราเห็นโอ้โหเชื่อมันไหลเป็นน้ำตกแองเกล่าเลยว่ะเราก็เหยียบมาหน่อยมาวางตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงมันได้4มุมเลยฮะเดี๋ยวผมจะเอาโอ่งมาวาง4มุมเลยครับแล้วก็ตักอาบเลยฮะตอนอาบนี่ก็อาบใกล้ๆต้นไม้ที่เราอยากจะรดน้ำไปด้วยเนี่ยมันก็ผมก็จะปลูกพวกกินอะไรมาก็ลิ้นจี่ก่อนหน้านี้มะยงชิดกินเยอะก็เนี่ยก็เริ่มขึ้นมาฮะแล้วก็เลมอนอะไรเงี้ยเรากินเลมอนเราก็เอาเม็ดมาปลูกแล้วพวกยาสระผมสบู่ก็คือเลือกที่มันแบบต้องเฟรนลี่ไหมเลยปกติไม่ครับปกติผมจำได้ว่าผมจำเอานะว่า
ไอสารจับใบสารที่มันไปเกาะต้นไม้ดีอ่ะเขาต้องแอบผสมสบู่เข้าไปนิดนึงอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะฉะนั้นเราก็ดังนั้นน้ำที่เราล้างอาบมันก็ไม่เป็นไรใช่ฮะพอพูดเรื่องน้ำฝนเนี่ยมองขึ้นไปด้านบนนะฮะเหมือนมันมีการต่อชายคาเพิ่มมาเลยพี่ครับแสดงว่าตอนแรกคือมันเอาไม่อยู่หรือยังไงฮะใช่ฮะคือของเดิมเนี่ยทางคนออกแบบก็ออกแบบคอร์ดข้างในเนอะไม่มีไอตัวที่เป็นหลังคาโปร่งหลังคาโปร่งเนี่ยใช่ไหมฮะสัดส่วนมันจะพอดีมากเลยก็คือมันตัดลงมาอย่างนี้เลยฮะสวยเลยฮะก็คือมองกันเลยมองจากแปลนลงมาก็คือขอบพอดีกับใช่ขอบของระเบียงนี่เลยพอดีเลยแต่ด้วยความที่เราเลือกที่จะสร้างให้ซีลิ่งมันสูงเนาะครับแล้วก็เมืองไทยนี่เมืองฝนน่ะฝนมันก็จะสาดเวลาฝนสาดฝนไม่สาดอย่างเงี้ยมันสาดเฉียงบ้างเฉียงด้านนี้บ้างโอ้แล้วไอ้พื้นนี่เละอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ผนังเนี่ยมันก็จะเละด้วยหมายถึงว่ามันก็โดนฝนสาดฟาดด้วยก็คุยกับทางผู้ออกแบบหมายถึงว่าทางป่าเหนือเขาก็ช่วยเหลือนะฮะเขาก็ออกแบบตรงนี้มาให้เพิ่มต่อมาให้มันพอไม่เสียสัดส่วนแล้วก็ยังพอช่วยกันได้มากขึ้นแต่มันก็ยังสาดอยู่นะฮะแต่มันก็ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวจากนี้เราเดินเข้าไปดูด้านในนะครับซึ่งก็ถือว่ามันเป็นเหมือนส่วนที่ลึกสุดของบ้านแล้วซึ่งก็เป็นพื้นที่ private สุดก็คือส่วนของห้องนอนนะฮะใช่ฮะแล้วก็อย่างที่พี่บอกคือเวลาเราจะเดินเข้าไปห้องนอนเนี่ยยังไงเราก็ต้องมาผ่านไอ้คอร์ดระเบียงตรงกลางนี่แหละไม่มีที่เดินทะลุจากภายในได้เลยนะไม่มีครับใช่ครับได้มาเดินรอบๆนี้อะไรเงี้ยฮะได้เห็นสิ่งต่างๆในบ้านที่เกิดขึ้นครับครับที่บอกว่าตัวบ้านก็จะมีขอดตรงกลางแล้วก็เป็นเหมือนโดนัทนะพี่ใช่เดินได้โดยรอบจริงๆมันก็ดูสงบแบบน่าเดินจงกรมเหมือนกันนะได้นะผมว่าเดินจงกรมก็ได้เลยครับจริงตอนนี้เราก็เห็นทุกฝั่งแล้วก็เหลือฝั่งนี้ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าฝั่งลึกสุดนะพี่มีห้องอะไรบ้างนะฮะอันนี้ก็จะมีห้องนอน Master Bedroom นี้นะครับก็มีห้องกิจกรรมลูกกิจกรรมเด็กๆก็เขาก็จะเก็บของเล่นอะไรของเขาฮะครับซึ่งอย่างที่บอกทางบ้านเนี่ยห้องที่ติดแอร์มีห้องนี้ห้องเดียวมีห้องนี้ห้องเดียวครับที่ติดแอร์โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูห้องนี้กันนะครับเป็นห้องนอนที่ไม่ได้ติดแอร์ครับมาดูความเป็นอยู่ครับว่าเป็นไงบ้างตอนนี้เข้ามาอยู่ในห้องนอนแล้วนะครับแล้วก็ข้างในก็คือมีเป็น walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำด้วยถูกครับผมใช่ฮะซึ่งห้องน้ำนี้คือพี่ไม่ค่อยได้ใช้ฮะลูกใช้มากกว่าลูกใช้เป็นหลักฮะผมอาบน้ำแปรงฟันก็ข้างนอกครับแต่ก็กลางคืนตื่นมาเข้าห้องน้ำก็ฉี่ตรงนี้ใช่ครับจริงๆพอมันไม่มีติดแอร์เนี่ยนอกจากที่พี่มีพัดลมช่วยแล้วเนี่ยก็ยังต้องย้อนกลับมาดูช่องเปิดต่างๆนะพี่ซึ่งอาจารย์เขาก็จะใส่ไว้อย่างช่องเหนือประตูช่องอะไรที่แบบเป็นบานกระทุ้งอะไรเนี่ยซึ่งพวกนี้คือดูเหมือนพี่จะเปิดถาวรเลยใช่ไหมใช่ครับไอ้บานมุงลวดเนี่ยเราก็เลือกแบบที่เป็นบานเขาเรียกว่าบานสวมเข้าไปเลยครับคือเหมือนกับเราจะไม่เปิดปิดมันบ่อยอะไรเงี้ยครับผมครับพอในส่วนตรงนี้เองก็คือก็น่าจะเปิดไว้ประมาณนี้เลยแล้วก็มุ้งจีบปิดไว้อย่างนี้ใช่ครับตอนออกแบบห้องนอนเนี่ยก็มีการคุยกันเลยฮะอาจารย์ก็ถามถึงระยะนอนอะไรเงี้ยว่าเราจะนอนสูงแค่ไหนอะไรเงี้ยเราบอกเราคงนอนเตี้ยๆหมายถึงเตียงนอนมันน่าจะเตี้ยอะไรเงี้ยฮะแกก็เลยมีชุดหน้าต่างฮะที่มันต่ำลงมาแล้วก็มีบานเหมือนเป็นบานเปิดแบบโบราณเนาะเพื่อให้ลมเข้ามาได้ง่ายเข้ามาสัมผัสตัวเราได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยฮะห้องนี้ก็จะเป็นผมกับลูกใช้ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยฮะให้เขาลองดูแต่เขาก็มีทางเลือกได้นะเขาไม่ไหวอะไรเงี้ยเขาก็จะไปอยู่ห้องนอนที่มีแอร์บางคืนอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ติดขัดครับแล้วจริงๆพอใช้ชีวิตอยู่แล้วจริงๆอ่ะเขาสามารถปรับตัวได้ไหมพี่ว่าแบบเฮ้ยจริงๆก็ไม่อยู่แอร์ก็ได้นี่เขาก็แทบไม่ติดขัดเลยนะคือมันแทบไม่ได้อยู่ในคอนเซิร์นเขาว่าวันนี้ฉันจะนอนแอร์หรือไม่นอนแอร์อะไรเงี้ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยมาถึงอาบน้ำเขาก็นอนก็หลับไปอะไรเงี้ยเท่านั้นเองจริงๆสุดท้ายมันก็อยู่ที่เราเริ่มต้นด้วยการอยู่แบบไหนพฤติกรรมเป็นยังไงเราปลูกฝังสิ่งไหนให้เขาใช่ไหมพี่แล้วเพื่อให้เขาได้เติบโตได้เรียนรู้ไปแบบนั้นใช่ครับคือเหมือนกับว่าอาจารย์เคยพูดไว้มุมหนึ่งบนสัมภาษณ์บนอะไรสักอย่างนะคือแกพูดถึงว่าบ้านมันเหมือนมันเป็นสถานที่เซตดีฟอลต์ให้กับคนนะว่าคนมันจะมองความปกติของโลกนี้ยังไง
ใช่ไหมฮะเช่นสมมติว่าบ้านคุณสตริกมากเรื่องวินัยอย่างเงี้ย ครับ เด็กคนนั้นก็จะใช่ไหมฮะเหมือนกับเขาจะมองโลกปกติว่าโลกนี้มันต้องมีระเบียบวินัยว่ะอะไรเงี้ยเช่นเดียวกันอย่างบ้านเราแยกขยะอะไรเงี้ยลูกก็จะไม่ได้รู้สึกอิดออดเวลาต้องแยกขยะข้างนอกอะไรเงี้ยฮะวิถีชีวิตก็เหมือนกันเราก็อยากจะลองวิถีชีวิตที่มันอาจจะไม่ได้สบายมากใช่ไหมให้ลองดูซิว่าถ้าเซตดีฟอลต์ประมาณนี้เขาอยู่แล้วเขาทุกข์ไหมเขาโอเคไหมเราเชื่อกันว่าครอบครัวเราเชื่อว่าไอ้การจะบอกเขาว่าสบายเป็นยังไงมันไม่เป็นเรื่องที่เราต้องสอนหรือต้องอินเจกมากหรอกออกไปข้างนอกถ้าสบายในห้างเปิดแอร์มันก็แฮปปี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะเดินสะดวกมันก็แฮปปี้อยู่แล้วมันก็ไม่ต้องไปสอนหรอกแต่ว่าการให้เขาได้ลองใช้ชีวิตแบบที่มันทนกับความไม่สบายบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่เหมือนเราให้ภูมิต้านทานกับชีวิตเขาติดตัวไว้ครับผมประมาณนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือตอนที่พี่ไปเจออาจารย์จุนนี่แหละแล้วพี่ก็เล่าให้ผมฟังว่าบรีฟอาจารย์ไปแบบนึงอาจารย์กลับมานี่คือไม่ตามบรีฟเลยพี่ใช่คือตอนแรกเนี่ยถือบรีฟนี้ไปแล้วก็บอกอาจารย์ว่าอาจารย์ผมชอบปลูกต้นไม้ขอพื้นที่โล่งเยอะๆแล้วเอาบ้านเล็กๆก็ได้บ้าน3ชั้นแล้วแบบพื้นที่นิดเดียวก็ได้แต่ว่าอยากมีพื้นที่รอบบ้านเยอะอยากมีพื้นที่รอบบ้านเยอะๆชอบปลูกต้นไม้ชอบปลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอาจารย์อย่างนั้นไปอาจารย์ก็แค่บอกว่างั้นถ่ายมาให้ดูหน่อยว่าตอนนี้อยู่กันยังไงแล้วก็ช่วยพิมพ์มานิดนึงว่าแต่ละคนตอนนี้แบบชีวิตเป็นยังไงรูทีนเป็นยังไงมีโรคประจำตัวอะไรบ้างหรือเปล่าก็มีแนบแหละว่าอยากได้บ้านยังไงนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็มีเรื่อง low impact ที่บอกเรื่อง low impact ไปปึ้งหายไปอาจารย์ก็หายไปหลายอาทิตย์เหมือนกันแล้วก็มาเลยประชุม first draft อะไรเงี้ยส่งไฟล์มาให้ดูก่อนช็อกเลยช็อกแรกก่อนตามงานอาจารย์มาตลอดอาจารย์จุลพรมาตลอดแล้วก็เห็นแบบบ้านที่เชียงใหม่สวยมากเลยเป็นงานไม้เราชอบงานไม้งานไม้เข้าริมเข้าอะไรแบบโจอย่างนาอะไรเงี้ยประเสกอะไรเงี้ยชอบเดี๋ยวอาจารย์ต้องจัดแบบที่เราเห็นที่เชียงใหม่มาได้เลยไม้ทั้งชุดอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอย่างนั้นได้เลยเปิดมาปึ้งอะไรวะเนี่ยไหนว่าบ้านเชียงใหม่กูมันเป็นยังไงพี่ก็คือที่เราเห็นอยู่ดีเลยป่ะก็คือประมาณนี้เลยใช่ครับนี่เราเห็นเป็น 2D แล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยนี่มันก็เป็นบ้านแบบบ้านจัดสรรสมัยเราเด็กๆนี่หว่าแล้วก็เป็นบ้านชั้นเดียวด้วยทั้งที่เราบอกว่า3ชั้นก็ได้นะนี่มาให้ชั้นเดียวเลยด้วยบ้านชั้นเดียวด้วยบ้านชั้นเดียวหน้าตาอย่างนี้อีกที่เก็บของก็ไม่มีให้พี่ด้วยนี่ด้านการออกแบบฟังก์ชันด้านในที่เก็บของอยู่ไหนห้องเก็บของเล็กนิดเดียวไม่มีเลยห้องเก็บของนี่ยืน 3-4 คนเต็มแล้วแล้วมันยังมีโซนบริจาคโซนทิ้งขยะนี่ใหญ่เลยคืออะไรวะแต่ก็มีคอร์ดกลางอย่างนี้ให้อันนี้มีตั้งแต่แบบแรกมีตั้งแต่แบบแรกแต่ไม่ได้บีบนี่คอร์ดกลางผมไม่คุยเลยตอนนั้นไม่คุยคอร์ดกลางเลยคือเดี๋ยวฟังก์ชันหลักๆก่อนถ่ายไปให้ดูรองเท้ามี50 กว่าคู่ไหนที่เก็บของอะไรเงี้ยเครื่องครัวเยอะแยะอะไรไหนอยู่ไหนที่เก็บของเราก็แบบไม่ใช่ขอโทรเฉยๆนะขอประชุมเลยออนไลน์เลยเปิดมีตติ้งเลยเข้า Google Meet ส่งรหัสเลยเฮ้ยขออาจารย์ครับโทษทีครับขอคุยด้วยหน่อยครับผมเรียนสอบถามนิดนึงทำไมหน้าต่างเป็นแบบนี้ครับอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เขาอธิบายนะอาจารย์เขาอธิบายว่าพอดีอาจารย์ดูเนาะไปดูแล้วก็มาดูสถานที่จริงด้วยว่าหมู่บ้านนี้มันเกิดขึ้นแถวๆปลายปี80 90อะไรอย่างเงี้ยเนาะบ้านส่วนใหญ่มันจะเป็นบ้านแบบนี้มันจะเป็นบ้านทรงอย่างนี้เลยซึ่งผมก็รู้อาจารย์ผมก็นึกออกผมก็ใช่ดิก็เนี่ยมันเป็นบ้านแบบเฉยๆเหมือนเราเห็นสมัยเด็กๆเลยอาจารย์บอกเนี่ยอาจารย์ก็เลยจงใจดีไซน์ให้เป็นแบบนี้ให้มันกลมกลืนกับเพื่อนบ้านรอบๆบ้านใช่ไหมแล้วเรามาอยู่นะมาอยู่เพื่อมีสังคมกับเขาไม่ใช่มาอยู่เพื่อเป็นเอเลี่ยนมาถ้าเราฟังแล้วก็ก็เข้าใจได้ว่ะหมายถึงว่าในฐานะเราเป็นคนดูแบบบนกระดาษนะหลายครั้งเราไม่เห็นบริบทรอบข้างเราเห็นว่าเราอยากได้อะไรเห็นแต่ของเรานะเห็นแต่ของเราไม่คิดถึงบริบทเลยตัวเราอยากได้อะไรอย่างเดียวอาจารย์มาพลิกอีกมุมนึงส่วนเรื่องดีไซน์ใจเย็นๆนะดีไซน์ไม่ได้แย่
เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้เปลี่ยนอะไรให้มันก็ดูโอเคขึ้นได้ยังเก็บแบบอาจารย์ไว้อาจารย์ก็เปลี่ยนหลังคาเป็นสีอ่อนแล้วก็ตัวบ้านเป็นสีเทาอะไรเงี้ยมันก็ดูต่างไปจากเดิมนะมันก็จะดูเด่นขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเราก็โอเคขั้นแรกเราเข้าใจแล้วด้านดีไซน์เป็นอย่างนี้แล้ว2แกก็บอกแล้วอาจารย์ทำไมไม่เป็นที่ใหญ่ๆอะไรเงี้ยแกบอกว่ามันเป็นเรื่องการจัดการ ventilation และอากาศใช่ไหมแบบนี้มันจะจัดการได้ง่ายกว่าใช่ไหมว่าโอเค1ฟังก์ชันมันต้องครบก่อนไม่ใช่ว่ามาถึงเราจะคิดว่ามันต้องเล็กแต่ฟังก์ชันคุณจะเอาอะไรบ้างล่ะใช่ไหมฟังก์ชันคุณอยากจะมีครัว2แบบมีที่กินข้าวมีห้องนั่งเล่นมีห้องทำงานมีห้องนอน2ห้องอะไรเงี้ยใช่ไหมมีห้องซักล้างต่างๆเงี้ยถ้าคุณจะเอาฟังก์ชันอย่างเงี้ยแล้วให้อากาศมันอยู่ได้ทั้งวันด้วยใช่ไหมมันก็อาจจะต้องแบบเป็นดีไซน์แบบชั้นเดียวยกสูงแล้วก็ให้อากาศเข้าออกได้ง่ายอะไรเงี้ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันกลายเป็นบ้านชั้นเดียวเนี่ยก็ค่อยๆไปทีละเปราะแหละอาจารย์ค่อยๆไปทีละเปราะแล้วก็ส่วนเรื่องของเยอะที่เก็บของต้องเยอะอะไรเงี้ยอาจารย์แกก็บอกว่าแกก็เห็นแล้วไอ้รูปต่างๆที่เราถ่ายให้ดูอะไรเงี้ยอาจารย์แกก็ไม่ได้ตอบตรงๆนะว่าแบบทำไมไม่ได้มีที่เก็บของเยอะอย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ยอาจารย์แกก็บอกว่าบ้านเนี่ยเราอยู่ทุกวันใช่ไหมถ้าบ้านเนี่ยมันช่วยปรับพฤติกรรมที่ดีของเราใช่ไหมเราก็จะค่อยๆปรับตัวไปสู่พฤติกรรมที่ดีขึ้นแต่ถ้าบ้านมันดันไปส่งเสริมพฤติกรรมที่ไม่ดีหรือบิดเบี้ยวของเรามันกลายเป็นว่าไอ้ความบิดเบี้ยวนั้นมันจะแรงขึ้นไปอีกนะมันจะมากขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแกไม่ได้ตอบตรงๆแต่ทันทีเราได้ฟังเราก็ตีความได้แหละว่าจริงด้วยว่ะถ้าบ้านเนี้ยของเรามีเยอะอยู่แล้วเรามีที่เก็บของแถมมีที่เก็บของเพิ่มขึ้นไปอีกสบายเราเลยนะถูกว่าเราก็จะซื้อเพิ่มเก็บเพิ่มขึ้นไปอีกไม่ได้คิดมุมนี้ว่ะเราก็เทคมาก่อนเทคมาคิดก่อนคือพูดง่ายคือฟังคำตอบแล้วเราอึ้งนิดนึงเพราะไม่ได้ตั้งรับอย่างนี้คือเราแอบเตรียมคำตอบสวนไว้อยู่แล้วแต่แบบเฮ้ยอันนี้สวนไม่ได้ว่ะมันก็คอนวินเราเหมือนกันนะเราไม่ได้คิดมุมนี้อะไรเงี้ยแล้วแกก็เลยบอกว่าบ้านนี้แกก็เลยอยากให้ตั้งชื่อคอนเซ็ปต์บ้านนี้ว่าบ้านสะสางว่าเรามีอะไรที่เหลือเกินเนอะแกถึงมีพื้นที่ว่ามีพื้นที่ทิ้งให้เยอะพื้นที่ที่เอาไว้ให้เราทิ้งของให้เราคิดจะบริจาคให้เยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพื่อที่เราคอยเคลียร์บ้านตลอดเวลาใช่ไหมอันนั้นในมุมของการเก็บของก่อนนะในมุมของดีไซน์ก็เช่นเดียวกันอะไรเงี้ยดีไซน์เนี่ยแกจะมีช่องเปิดเยอะอยู่มุมไหนของบ้านมันก็จะมองออกไปในส่วนต่างๆของบ้านได้และให้เราสอดส่องดูความเรียบร้อยของบ้านได้ง่ายใช่ไหมเนี่ยอย่างครัวอย่างอะไรก็ยังมีช่องเปิดให้เรามองเข้ามาข้างในได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือห้องทำงานก็มีช่องมองออกข้างได้ให้เราดูด้านข้างได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าเนี่ยห้องกินข้าวห้องนั่งเล่นมันก็จะมองทะลุคือมีความโปร่งมองทะลุเห็นกันได้จากหลายมุมนะพี่มันทำให้เรื่องความเรียบร้อยหรือเรื่องความรกมันจะคอยเตะหูเตะตาเราอยู่ตลอดเวลาเราอยากจะสะสางมันอยู่ตลอด